สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอวิธีการเติมน้ำหมึกของ Inkjet นะครับเป็น Pigma IP2770 จาก Canon นะครับผมเจอว่าพอไม่ได้ใช้นานๆหมึกมันหมดแล้วก็มันจะมีฟองอากาศหรือมีอากาศย้อนกลับมาตามท่อน้ำหมึกที่เป็นสายยางเชื่อมมาจากแท้งนะครับซึ่งเราก็จำเป็นจะต้องใช้วิธีไล่น้ำหมึกไล่ลมตัวนี้ออกมานะครับให้น้ำหมึกมันเต็มท่อตลอดเพื่อที่จะส่งมายังตลับหมึกนะครับปกติแล้วเราไม่ควรจะให้น้ำหมึกมันลดนะแต่เนื่องจากใช้งานหนักนะครับไม่ค่อยได้ดูพบว่าสีอื่นๆมันลดแล้วผมเพิ่งเติมสีดำเข้าไปนะครับมันก็ยังไม่ทำงานนะผมก็เลยถือโอกาสแก้ไขแล้วก็นำไอเดียมาแชร์ให้ท่านผู้ชมนะครับปกติแล้วถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยมันจะต้องเต็มตลอดนะครับฝั่งทางขวานะพอฝั่งทางขวาเต็มตลอดมันก็จะทำให้ท่อน้ำหมึกไม่มีฟองอากาศนะครับพอทางขวามันลดเนี่ยฟองอากาศก็เลยย้อนกลับมาจากตลับหมึกเต็มเลยนะครับต้องไล่ลมพวกนี้ออกก่อนนะคุณจะต้องมีที่เป่าลมแบบนี้จะง่ายที่สุดนะครับหรือว่าจะเป็นสายยางเป่าด้วยปากก็ได้นะมาสวมตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีอากาศย้อนกลับมาในสายแสดงว่าในแท้งหมึกสีดำยังมีอากาศอยู่นะครับผมก็สร้างแรงดันแบบนี้สร้างแรงดันแป๊บหนึ่งให้เขาย้อนกลับมานะครับสังเกตดูวิธีชาวบ้านนะครับพออากาศเข้ามาแทนที่สายยางผมก็ยกขึ้นเพื่อให้หมึกย้อนกลับเข้ามานั่นเองแบบนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีบ้านๆมากๆเลยนะแล้วผมก็ใช้วิธีไล่หมึกลงมาแต่ถ้าคุณมีไซลิงหรือมีเข็มฉีดยามีหลอดแล้วพวกนี้คุณก็ใช้วิธีฉีดหมึกปรินเตอร์ลงไปในแท้งเลยนะครับกะเอาแล้วก็ฉีดลงไปเลยก็สามารถช่วยได้นะครับพยายามให้อากาศในแท้งหมึกสีดำเนี่ยมันน้อยมากๆไม่มีเลยจะดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้วิธีผมก็สามารถที่จะเติมน้ำหมึกสีดำลงไปในแท้งได้ระดับหนึ่งแต่เชื่อว่าข้างในเนี่ยน่าจะมีฟองอากาศเยอะอยู่นะครับอย่างน้อยๆตรงเนี้ยก็สามารถที่จะดันหมึกลงไปข้างในได้แล้วนะครับเดี๋ยวพอตรงนี้ว่างข้างในหมึกลดลงเขาก็จะดึงหมึกตามท่อมาจากแท้งด้านข้างตรงนี้เองนะครับสังเกตดูบริเวณนี้มันลดลงไปแล้วแสดงว่าเราควรจะเติมหมึกตรงนี้เพิ่มเข้าไปนะครับมาไล่ฟองอากาศสีถัดไปครับผมพบวิธีที่ง่ายกว่าปกติช่างเขาทำกันแต่ผมมือใหม่นะครับผมก็จะใช้วิธีถอดตัวนี้ออกมาจริงๆตัวนี้เขาจะติดกาวร้อนเอาไว้นะครับเราถอดแบบนี้ออกมากดไว้นิดนึงแล้วก็กดตัวนี้นะครับงัดตัวนี้ขึ้นมาเหมือนเวลาที่เราจะถอดตัวตลับหมึกปริ้นเนี่ยจริงๆเราถอดมาทั้งคู่ก็ได้มาทำภายนอกก็ได้นะครับทำแล้วก็ไล่ฟองอากาศออกให้เรียบร้อยเนี่ยครับมันถอดมาได้แบบนี้เลยมือใหม่ก็ถอดได้พอถอดออกมาเนี่ยคุณก็จะเห็นความเลอะเนี่ยครับมันเลอะแล้วมันเละนะครับก็หาทิชชู่หากระดาษมาซับความสกปรกตรงนี้เอาไว้นะครับผมแนะนำว่าให้คุณถอดออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วด้านล่างให้เอาถุงพลาสติกใส่สำลีหรือว่าทิชชู่แบบนี้นะครับเพื่อที่จะซับน้ำหมึกนะแล้วเรามาซ่อมกันข้างนอกนะครับสังเกตดูมันจะเลอะเนี่ยเลอะเทอะเยอะแยะมากมายนะครับสีดำเนี่ยมันเลอะมากนะครับซึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสีดำมันมีแรงอัดที่ผมพยายามที่จะใส่ออกมาอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมพยายามที่จะอัดสีดำเข้าไปเยอะมันก็จะมีดันออกมาเป็นเรื่องปกติไม่เป็นไรครับให้มันดันออกมาเยอะๆเลยนะครับตรงนี้มันจะมีหมึกเลอะอยู่ตรงนี้นะครับก็เราก็เช็ดไปเรื่อยไม่เป็นไรโอเคซึ่งถ้าเกิดไม่ใช้แล้วก็ไม่อยากให้มันไหลก็ปิดจุกครับปิดจุกแบบนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยปิดไม่ต้องให้มีฟองนะครับเขาก็จะเกิดสูญญากาศแล้วไม่ไหลออกมาเนี่ยครับประมาณนี้นะเหมือนเขาทำเผื่อมากรณีที่มันจะไหลเรื่อยๆก็ต้องปิดจุกตรงนี้เก็บไว้นะครับสีพวกสีนี้ด้วยในระหว่างนี้เรามาไล่สีอื่นเพิ่มเติมครับถอดออกมาแล้วก็มาทำด้านนอกเนี่ยครับถอดออกมาแล้วก็เราไล่หมึกด้านบนลงมาครับจนเขาทยอยไหลลงมา
ไหลแล้วครับไหลลงมาแล้วก็ใส่เข้าไปนี่ครับเราใส่เขากลับเข้าไปนะแล้วก็ทำแบบเดิมครับกดไว้พยายามดันให้เขาฉีดหมึกลงไปข้างในผมไม่แน่ใจว่าจะมีฟองอากาศไหมถ้ามันไม่ย้อนกลับมาแสดงว่าข้างในไม่มีโอเคถือว่าเติมลงไปได้ครับดูเหมือนไม่มีฟองอากาศย้อนกลับมานี่เป็นไอเดียของผมเองนะครับจริงๆอาจจะไม่ถูกต้องนี่ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะผมใช้วิธีนี้ผมเอามาแชร์วิธีบ้านๆนะครับเรามาทำสีเหลืองครับสีเหลืองกับสีออกฟ้าสีเหลืองตรงนี้นะผมไม่แน่ใจจะเห็นไหมอยู่ด้านล่างนะครับสีเหลืองตรงนี้ถอดออกเลยเช่นเดียวกันครับเขาก็จะไหลมาเนี่ยครับค่อยๆไหลลงมาละออกจะฝืดๆนิดนึงครับไม่เป็นไรเราช่วยนิดนึงด้วยการเป่าลมดูเหมือนเขาหนืดๆนะเตรียมจิ้มกลับเข้าไปโอเคเสร็จแล้วเราจิ้มกลับเข้าไปได้เลยถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีฟองอากาศแล้วเราลองมาอัดแรงดันเข้าไปนิดนึงนี่เป็นวิธีผมเองนะอัดให้เขาปล่อยเข้าไปข้างในถ้าเกิดว่าไม่มีฟองอากาศขึ้นมาตรงนี้ไม่ย้อนกลับมาแสดงว่าฟองอากาศข้างในอาจจะไม่มีนะครับก็คือหมึกเต็มอยู่นั่นเองไม่เป็นไรถือว่าเรียบร้อยแล้วต่อไปสีฟ้าครับถอดแล้วก็เป่าลมลองเป่าลมเข้าไปครับดันเข้าไปนิดนึงกำลังขึ้นมานะครับโอเคเขากำลังเคลื่อนที่เนี่ยครับกำลังเคลื่อนที่เข้าไปอยู่ดูเหมือนว่ามีความสามารถในการดันสีนะแสดงว่าถ้าเราปล่อยไว้ก็มีโอกาสดันเข้าไปจนเต็มนะครับเหมือนความสามารถเขาดันได้ผมดันต่อนะครับผมใช้จุกดันช่วยไม่มีฟองอากาศย้อนกลับมาแสดงว่าข้างในไม่มีแรงดันมากเกินไปก็โอเคปล่อยสักพักหนึ่งดูเหมือนว่าหมึกจะเลอะทิ้งด้านในครับมันก็น่าจะเรียบร้อยแล้วไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคครับคราวนี้เสร็จแล้วโอ้โหเลอะเทอะมันเหมือนมันแอบไหลครับมันอาจจะแรงดันเยอะเกินไปไม่เป็นไรจนกว่าจะนิ่งครับเรียบร้อยมาดูสีอื่นบ้างสีอื่นไม่ไหลเลยโอเคแล้วนะครับเราก็ถือว่าเรียบร้อยใส่แท้งหมึกกลับเข้าไปครับตำแหน่งเดิมโอเคโอ้รู้สึกว่ามันมีแรงดันกลับมาสังเกตดูไหมครับเนี่ยครับเป็นไปได้ว่าหมึกเราเกือบจะหมดแล้วก็เลยไม่มีแรงดันนะครับเราจะต้องเติมหมึกเข้าไปใหม่เพราะวางในตำแหน่งที่มันจะมีแรงดันน้อยเราจะต้องเติมหมึกเข้าไปก่อนในการใช้งานขวดน้ำหมึกนะครับเขาจะพร้อมเติมอยู่แล้วมีช่องให้ตัวนี้เป็นฝาปิดนะครับคุณจะต้องถอดเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็แกะซีลตรงนี้ก็จะเป็นซีลกาวนะถอดออกมาเป็นเลยแกะเบาๆนะครับเสร็จแล้วก็ปิดขวดลงไปฝาใหญ่เปิดฝาเล็กตรงปลายแค่นี้ก็พร้อมเติมแล้วครับถอดฝานะครับตัวนี้เป็นสีแดงชมพูนะถอดจุกถอดฝั่งที่เป็นจุกยางฝั่งขวานะครับตัวนี้ระวังเลอะด้วยมันจะเลอะง่ายนิดนึงนะครับให้ถอดจุกด้วยนะจุกนี้นะครับเสร็จแล้วก็เติมโอเคประมาณนี้เสร็จแล้วก็ปิดจุกยางก่อนนะครับแล้วค่อยเอาจุกเนี้ยใส่เข้าไปจุกทางซ้ายซึ่งเป็นจุกเป็นไส้กรองอากาศนะครับพอเราเติมไปสังเกตดูตรงนี้เขาก็จะไล่อากาศมาเอง
มีแรงดันเข้าไปแล้วนะครับถัดไปเติมสีเหลืองครับตัวนี้สีเหลืองหมุนออกมานะครับแล้วก็แกะซีลฟอยล์นะครับตัวนี้โอเคไม่เป็นไรเดืออยู่นิดหน่อยด้านในไม่ได้แกะหมดแต่มีรูแล้วนะค่อยๆเติมครับถอดจุกแล้วก็ถอดจุกที่เป็นจุกยางครับเบาๆนะครับโอเคแล้วก็เติมสีเหลืองโอเคเท่ากันแล้วแล้วก็ปิดจุกยางครับหลังจากนั้นก็ปิดจุกที่เป็นสำลีโอเคถัดจากนั้นฝั่งนี้ยังมีฟองอากาศอยู่เล็กน้อยเนี่ยก็งัดเขาขึ้นมาปล่อยให้เขาไล่ฟองอากาศลงมาครับก็จะค่อยๆไล่ฟองอากาศอยู่นะถ้าไม่ทันใจก็เป่านิดนึงโอเคได้แล้วถือว่าน้ำหมึกลงครับได้ครับโอเคสีดำเหมือนมีแรงดันครับสังเกตดูเขาย้อนกลับมาถอดนิดนึงครับโอเคเข้าใจละผมใส่จุกเอาไว้เพื่อไม่ให้มันไหลเยอะเกินไปนั่นเองนะครับได้แล้วครับโอเคได้แล้วลองประกอบทุกอย่างกลับเข้าที่เหมือนเดิมก่อนนะครับดึงตัวนี้ออกมาปิดชุดที่เป็นสีก่อนนะครับวางตรงๆโอเคให้แม่นๆเป๊ะๆนะครับถ้าไม่ลงก็ขยับใหม่คือเขาจะต้องลงพอดีโอเคได้แล้วยัดมาฝั่งนี้สีดำด้วยหมึกสีด้วยเขาจะต้องลงแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็กดสีดำลงสีดำก็ต้องเข้าร่องเหมือนกันนะครับถ้าไม่แน่ใจก็เอาใหม่โอเคพร้อมแล้วทดลองสั่งปริ้นโอเครูปภาพที่ออกมามีเลอะอยู่นิดหน่อยเป็นเลอะสีดำนะครับที่เหลืออยู่ใช้ได้เดี๋ยวต้องปริ้นทิ้งอีกสัก 2-3 แผ่นนะครับโอ้โหสวยมากเลยครับปริ้นเป็นแบบโฟโต้เปเปอร์นะครับไม่มีขอบเลยปริ้นที่ขอบ A4 เลยครับเป๊ะๆเลยครับแต่ว่ามันจะรู้สึกว่าภาพมันหายไปจริงๆมันมีกว้างกว่านี้นะก็ถือว่าความคมชัดแล้วก็รายละเอียดได้สังเกตดูลอนของรายละเอียดการปริ้นนะครับมันจะทีๆแบบนี้นะครับก็ดูเหมือนกลับมาแล้วครับภาพแล้วก็หมึกปริ้นสามารถทำได้ดีภาพสวยครับใช้ได้เลยนี่คือเติมหมึกด้วยตัวเองครั้งแรกนะครับทำให้เราได้เห็นว่าอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่เคยทำแล้วได้ลองทำเนี่ยมันไม่ยากนะครับหลังจากที่ได้ลองเติมเองแล้วเห็นผลแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ยากนะครับเห็นช่างเขาทำเราก็ได้ทำเองครั้งแรกก็ได้เจอเหตุการณ์ที่เลอะมือแบบนี้นะครับจริงๆมีวิธีล้างให้สะอาดเดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการเติมหมึกปริ้นเองนะครับก็ได้พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะปล่อยให้หมึกปรินเตอร์หมดนะครับเราควรจะเติมตั้งแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาลดลงไปจะหมดแล้วหรือเติมไว้ให้สูงๆตลอดเวลานะครับเพราะว่าเขาต้องรักษาระดับของ
หัวปริ้นแล้วก็ระดับของแรงดันในแท้งด้านขวานะครับตรงนี้จะเป็นสูญญากาศอยู่แล้วสูญญากาศเพื่อไม่ให้อากาศแล้วก็ลงไปในเนี้ยมันจะทำให้ความสมดุลระดับแรงดันมันไม่พอดีกันนะครับฉะนั้นพอด้านซ้ายเนี่ยมันลดลงไปจนฟองอากาศจะพ้นตรงนี้นะครับตรงขอบนี้นะมันจะทำให้ตรงเนี้ยลดลงมานะครับถ้าอากาศพ้นดันตรงนี้หมดจนเข้ามาด้านนี้จะลดลงจะทำให้แรงดันไม่โอเคนะครับสิ่งที่ควรทำก็คือพอฝั่งเนี่ยลดลงก็ควรจะเติมให้ขึ้นมาทันทีถอดจุกตรงนี้ออกแล้วก็เติมฝั่งนี้นะครับถอดจุกตรงนี้ออกก็เติมฝั่งนี้ให้รักษาระดับตรงนี้ไม่ให้หลุดจนฟองอากาศมาด้านขวานะนี่คือไอเดียของการเติมที่ถูกต้องนะครับฉะนั้นผมก็คงไม่มีการถอดฝั่งขวาอีกแล้วล่ะนะครับผมถอดเพื่อเติมแล้วก็รักษาระดับตรงนี้ให้คงที่สูงให้พอดีกับหัวปริ้นโดยประมาณหรือสูงกว่าเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ระดับแรงดันมันดันหมึกออกมาทางนี้นะครับถ้าระดับแรงดันมันไม่ได้เนี่ยตรงนี้หมึกเขาจะมีฟองอากาศโผล่ขึ้นมาสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เขาจะมีฟองอากาศโผล่ขึ้นมาทุกครั้งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ดันลงไปใหม่นะครับกรณีที่คุณต้องการไล่ฟองอากาศตรงนี้นะครับคุณสามารถถอดจุกตรงนี้ออกนะเขาก็จะดันน้ำหมึกสีดำเข้าไปแทนที่ฝั่งด้านในนะครับถอดแป๊บหนึ่งแล้วก็อัดลงไปนะครับฉะนั้นตรงเนี้ยต้องอยู่สูงตลอดเวลาน้ำหมึกต้องเต็มตลอดทางด้านขวานะครับนี่เป็นไอเดียที่ผมเจอมานะผมเองก็ไม่รู้หรอกตอนแรกว่าจะทำยังไงจนมาถึงตอนเติมเองนี่แหละก็เลยได้รู้นะครับใครมาดูคลิปนี้ก็ให้รักษาระดับตรงเนี้ยให้เต็มตลอดถ้าเกิดฝั่งซ้ายเนี่ยลดลงมานะครับคุณก็เติมให้ขึ้นมาอย่าให้อากาศมันเล็ดลอดจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาตรงนี้มันจะทำให้ระดับตรงเนี้ยมันลดลงนะครับระดับหมึกลดลงทุกอย่างจะไม่สมดุลนี่เป็นไอเดียของทางร้านที่เขาทำมาให้ของถังน้ำหมึกแบบนี้ที่เขาทำมาให้นะครับฉะนั้นก็ต้องรักษาระดับให้ดีนะครับผมเจอไอเดียตรงนี้เองก็เลยเอามาแนะนำฉะนั้นคุณต้องส่องทุกสีนะว่าระดับสีเนี่ยมันลดลงไปหรือยังก็ต้องเติมขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าเติมฝั่งทางนี้แล้วฝั่งทางนี้มันจะไม่กระทบอะไรนะครับเพราะว่าฝั่งทางนี้มันเต็มแล้วมันก็หยุดแค่นี้ฝั่งทางด้านขวาเนี่ยจะต้องเต็มอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะครับถือว่าโอเคแล้วผมก็ปิดแล้วก็ใช้งานต่อไปต้องพยายามเติมให้ฝั่งทางด้านช่องเล็กเนี่ยครับมันขึ้นมาสูงตลอดเวลาเต็มอยู่ตลอดนะครับห้ามให้มันลดลงไปทุกสีนะครับสีนี้ก็เช่นเดียวกันอาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าช่องมันเล็กก็สามารถดูระดับได้สีชมพูก็ดูระดับได้นะครับสีเหลืองก็ดูระดับได้เติมให้ระดับมันขึ้นมาเท่ากับทางขวาต้องเต็มอยู่แบบนี้ตลอดอย่าให้ลดลงมาเพราะว่าเดี๋ยวแรงดันมันจะไม่สมดุลกับบริเวณตลับหมึกนะครับเขาออกแบบมาให้เป็นแบบนี้รักษาสมดุลบริเวณนี้ก็โอเคได้คำตอบแล้วครับคราวนี้ก็จะไม่ปล่อยให้น้ำหมึกในแท้งนี้ลดลงอีกแล้วนะครับก็มาแนะนำประมาณนี้เดี๋ยวถัดจากนี้คงต้องทยอยมองฝั่งทางด้านซ้ายแล้วก็เติมตลอดเวลานะครับเติมโดยการไม่ถอดจุกฝั่งนี้เขาเป็นสูญญากาศรักษาระดับอยู่แล้วตรงนี้ต่างหากที่เราต้องคอยมองนะครับถอดออกมาแล้วก็เติมลงไปนะครับถอดออกมาแล้วก็เติมเข้าไปเพื่อให้เขารักษาแรงดันบริเวณท่อน้ำหมึกให้คงที่นะครับประมาณนี้นะไอเดียของการเติมหมึกเองก็มีเท่านี้ครับบางอย่างปกติแล้วเราเข้าหาช่างตลอดไอทีมปัจจุบันเอามาแนะนำทำเองได้เลยนะครับ Canon Pigma IP2770 รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมใช้งานได้ดีนะครับใช้ทนมากผมใช้งานมาจะ4 ปีละอย่างสบายๆถ้าเกิดท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ